สวัสดีค่ะ ยายจ๋าโครเชต์นะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะมาชวนถักกระเป๋าใส่สตางค์ใบเล็กๆนะคะสามารถใส่ตัวบัตรได้นะคะความกว้างของกระเป๋าค่ะใส่เป็นธนบัตรพับนะคะแล้วที่เหลือก็เป็นเหรียญค่ะหรือจะปรับรูปแบบการใช้นะคะใส่เป็นเครื่องสำอางชิ้นเล็กๆ2ชิ้น3ชิ้นได้เลยค่ะวิธีถักก็ไม่ยากนะคะ สำหรับใบนี้ยายจ๋าเลือกใช้เป็นตัวเชือกฟอกนิ่มนะคะใช้สีโอรสนะคะกับสีขาวมาตัดลายตัดระบายค่ะส่วนเข็มก็จะใช้5/0ยายจ๋าจะมีแนะนำผลิตภัณฑ์ไว้ให้ที่หน้าคลิปนะคะเพื่อนๆลองกดเข้าไปดูได้ค่ะมาเริ่มต้นชิ้นงานกันได้เลยค่ะให้เริ่มที่สลิปน็อตค่ะ แล้วต่อด้วยความยาวโซ่นะคะถักโซ่ไปเป็นความกว้างของตัวก้นกระเป๋าค่ะจำนวน17โซ่นะคะเมื่อได้17โซ่แล้วค่ะมาเริ่มถักแถวแรกนะคะสำหรับคลิปนี้จะค่อนข้างยาวนิดนึงนะคะยายจ๋าต้องการให้เพื่อนๆที่เป็นมือใหม่นะคะถักตามได้ง่ายๆค่ะเราไปด้วยกันช้าๆนะคะขึ้นหลักที่1ค่ะให้ใส่มาร์กเกอร์ไว้เลยนะคะ เราเริ่มที่แถวที่1ค่ะถักซิงเกิลโครเชต์ค่ะหรือควักธรรมดานะคะเราจะถักย้อนกลับไปที่จำนวน15หลักค่ะเมื่อมาถึงหลักมุมหลักสุดท้ายนะคะตรงนี้เราจะถักลายซิงเกิลโครเชต์ลงไปจำนวน3ครั้งค่ะเมื่อเราถักวนครบแล้วนะคะให้เพื่อนๆนำมาร์กเกอร์มาใส่ในหลักที่1ค่ะของมุมนะคะ เพื่อให้ง่ายนะคะหลักมุมเราใส่มาร์กเกอร์ไว้หลักที่1เราจะขยายส่วนของก้นกระเป๋านะคะตรงหลักมุมเพราะฉะนั้นให้เพื่อนๆใส่มาร์กเกอร์ไว้ด้วยนะคะแล้วถักต่อค่ะหลักละ1ครั้งจำนวนทั้งสิ้น14หลักค่ะเมื่อครบ14หลักแล้วมาถึงหลักสุดท้ายนะคะหรือหลักที่เราเริ่มต้นไว้1ครั้งให้ถักเพิ่มไปอีก2ครั้งค่ะเมื่อรวมกับที่เราเริ่มต้นไว้หลักที่เราใส่มาร์กเกอร์ไว้ตรงนี้นะคะ ก็จะทำให้หลักมุมเรามีจำนวน3หลักเท่ากันค่ะทำการจบแถวค่ะให้เลื่อนห่วงค่ะกับหลักที่1สลิปสติ t นะคะให้เพื่อนๆดึงให้ตึงนะคะเพื่อไม่ให้เห็นรอยต่อระหว่างหลักแรกกับหลักสุดท้ายนะคะถึงเห็นก็จะเห็นน้อยที่สุดนะคะเพราะฉะนั้นเวลาจบหลักจบแถวนะคะให้ดึงให้ตึงค่ะแล้วเวลาขึ้นโซ่1นะคะของแถวใหม่ก็ดึงให้ตึงแบบนี้นะคะเราเริ่มแถวที่2กันค่ะขึ้นที่1โซ่เสร็จแล้วนะคะสำหรับหลักที่1นะคะเราจะถักลงไปจำนวน2ครั้งค่ะแล้วถักต่อได้เลยค่ะหลักละ1ครั้งนะคะเราจะถักไปทั้งหมดอยู่ที่จำนวน14หลักค่ะ เมื่อครบ14หลักแล้วนะคะมาถึงหลักที่เราใส่มาร์กเกอร์ไว้หลักที่1ของหลักมุมแถวที่ผ่านมานะคะเราจะถักซิงเกิลโครเชต์ลงไปหลักละ2ครั้งนะคะถักทั้งหมดอยู่ที่3หลักของหลักมุมนะคะเพื่อนๆอย่าลืมนำมาร์กเกอร์ไปใส่ย้อนกลับไปที่หลักที่1ของหลักมุมนะคะแล้วถักต่อค่ะเหลืออีก2หลักนะคะหลักละ2ครั้งค่ะ เมื่อครบแล้วนะคะก็ถักต่อค่ะ
หลักละ1ครั้งอันนี้นะคะได้6หลักที่เป็นหลักมุมถักต่อหลักละ1ครั้งไปอีกทั้งหมดจำนวน14หลักค่ะมาถึงหลักมุมเหมือนกันนะคะอีกมุมหนึ่งจะเหลือ2หลักค่ะสำหรับมุมตรงนี้เหลือ2หลักนะคะถักลงไปได้เลยค่ะหลักละ2ครั้งค่ะเสร็จแล้วก็สลิปสติ t กับหลักที่1ได้เลยนะคะหลักมุมเราก็จะมีครบแล้วนะคะจำนวนหลักที่เพิ่มขึ้นจาก3ก็จะกลายเป็น6นะคะตรงนี้นะคะนับดูก็จะได้6หลักนะคะมาต่อกันแถวที่3ค่ะแถวที่3นะคะเริ่มต้นที่1โซ่ค่ะเพื่อนๆอย่าลืมดึงนะคะตรงนี้เพื่อที่จะได้ไม่เห็นรอยต่อใหญ่เกินไปนะคะแล้วถักค่ะหลักที่1นะคะหลักที่1ตรงนี้เราจะถัก1ครั้งชุดลายนะคะก็คือsingle crochet 1ครั้งในหลักที่1หลักที่2ครั้งค่ะอันนี้นะคะจะเป็นชุดถักสำหรับหลักมุมนะคะทั้งหมด6หลักเราเริ่มต้นที่2หลักนะคะ1 2สลับกันแล้วถักต่อค่ะหลักละ1ครั้งทั้งหมด14หลักค่ะมาถึงหลักมุมก็ปลดมาร์กเกอร์ออกนะคะหลักมุมนะคะมีทั้งหมด6หลักค่ะเราจะถักชุดลายเขานะคะก็คือหลักที่1ถัก1ครั้งใส่มาร์กเกอร์ย้อนกลับไปค่ะแล้วก็หลักที่2นะคะถักจำนวน2ครั้งค่ะในหลักที่2ชุดลายก็คือ1 2 1 2 1 2แบบนี้นะคะทั้งหมด6หลักนะคะของหลักมุม เมื่อเสร็จแล้วนะคะเราก็ถักต่อได้เลยค่ะด้านข้างนะคะหลักละ1ครั้งค่ะทั้งหมดคือ14หลักค่ะมาถึงหลักมุมที่เหลือนะคะสำหรับหลักมุมตรงนี้จะเหลืออยู่ที่4หลักค่ะเราก็จะถักลงไป2ชุดค่ะก็คือหลักแรกถัก1ครั้งนะคะแล้วก็หลักที่2ถัก2ครั้งค่ะทั้งหมดเหลืออยู่ที่4หลักนะคะถัก2ชุดค่ะ เมื่อครบแล้วนะคะก็จบแถวได้เลยค่ะ Slip Stitch นะคะกับหลักที่1ค่ะจบแถวที่3แล้วนะคะมาเริ่มต้นแถวที่4ค่ะที่1โซ่นะคะอย่าลืมดึงให้ตึงนะคะเสร็จแล้วนะคะแถวนี้ค่ะเราจะไม่ถักเพิ่มตรงหลักมุมนะคะให้ถักลงไปหลักละ1ครั้งได้เลยนะคะ ตลอดทั้งแถวเลยนะคะถักหลักละ1ครั้งทั้งหมดที่เราถักได้คือ46หลักนะคะให้เพื่อนๆถักวนไปได้เลยเสร็จแล้วนะคะผ่านตรงที่เราใส่มาร์กเกอร์ไว้ตรงนี้เพื่อนๆต้องใส่มาร์กเกอร์ย้อนกลับไปด้วยนะคะเวลาที่ถักผ่านไปแล้วนะคะเพื่อเป็นจุดที่ไว้เริ่มต้นหลักมุมของแถวต่อไปนะคะอย่าลืมใส่นะคะเมื่อเราถักวนมาครบแล้วก็สลิปสติ t ได้เลยค่ะจบแถวที่4ค่ะ ตรงนี้นะคะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆดึงให้ตึงนะคะจะเห็นรอยต่อที่
เล็กมากเลยนะคะ แทบจะไม่เห็นนะคะ เทคนิคนะคะ มาต่อกันแถวที่5ได้เลยค่ะ ตรงนี้นะคะ เพื่อนๆดูนะคะ ตรงแถวที่5หลักมุมนะคะ เขาจะมีทั้งหมดอยู่ที่9หลักนะคะสำหรับเริ่มต้นในแถวที่5หลักมุมเราจะมีทั้งหมด9หลักนะคะ ชุดแรกนะคะของหลักมุม เริ่มต้นแถว1โซ่ค่ะ ดึงให้ตึง เสร็จแล้วนะคะ3หลักแรกค่ะ เราจะถักด้วยลายซิงเกิลโครเชต์ในหลักที่1นะคะ1ครั้ง แล้วหลักที่2ค่ะ เราจะถัก2ครั้งนะคะ แล้วก็หลักสุดท้ายของมุมตรงนี้นะคะ ในชุดที่1เราถักแค่ครั้งเดียวนะคะ อันนี้นับเป็น1ชุดนะคะ ก็คือ1 2แล้วก็1นะคะ แล้วก็เหลือถักต่อค่ะ หลักละ1ครั้งนะคะ ทั้งหมดคือ14หลักค่ะ มาถึงหลักมุมนะคะของอีกมุมหนึ่งนะคะ ทั้งหมดคือ9หลักนะคะที่เราจะต้องถักนะคะ ชุดที่เราจะต้องถักนะคะเหมือนกันค่ะ1อันนี้ใส่มาร์กเกอร์กลับไปค่ะอย่าลืมนะคะ1นะคะแล้วก็หลักที่2ถัก2ครั้งค่ะหลักที่3ค่ะก็จะถัก1ครั้งนะคะอันนี้ถือเป็น1ชุดแล้วนะคะ1 2แล้วก็1แล้วก็ถักต่อค่ะยายจ๋าคูณใส่ดอกจัน3นะคะก็คือการคูณ3ชุดนะคะถัก3ชุดอันนี้ก็ชุดที่2ค่ะเพื่อนๆถักต่อให้จบนะคะทั้งหมดหลักมุมถัก3ชุดค่ะเมื่อครบแล้วค่ะ3ชุดนะคะก็ถักต่อหลักละ1ครั้งค่ะทั้งหมดคือ14หลักนะคะตรงถัดจากหลักมุมนะคะเราจะถักเท่ากันนะคะทั้ง2ฝั่ง14หลักค่ะมาถึงชุดสุดท้ายค่ะอยู่ที่ทั้งหมด3แล้วก็อีก3นะคะทั้งหมด6หลักที่เหลือค่ะถักไปทั้งหมด2ชุดนะคะก็คือ1 2 1แล้วก็1 2 1แบบนี้นะคะ เมื่อครบแล้วค่ะจบแถวค่ะจบแถวที่5นะคะ slip stitch ค่ะเพื่อนๆกับหลักที่1ค่ะตรงนี้นะคะอย่าลืมดึงให้ตึงแล้วก็เริ่มต้นตรงนี้เพื่อนๆจะเห็นลักษณะของทรงนะคะว่าเขาจะโค้งเรามาต่อกันแถวที่6ค่ะเริ่มต้นที่1โซ่สำหรับแถวที่6นะคะอันนี้เป็นทรงที่โค้งได้ตามต้องการแล้วนะคะเพราะฉะนั้นตั้งแต่แถวที่6นะคะเมื่อเริ่มต้น1โซ่แล้วเราจะถักหลักละ1ครั้งนะคะไปตลอดทั้งแถวแล้วก็จบแถวแล้วถักต่อนะคะเหมือนกันเลยนะคะตั้งแต่แถวที่6จนถึงแถวที่12นะคะเราจะไม่เพิ่มจำนวนหลักแล้วนะคะเราจะถักให้ตรงๆแบบนี้นะคะวนไป ที่สำคัญเพื่อนๆอย่าลืมใส่มาร์กเกอร์ย้อนกลับไปด้วยนะคะในหลักที่1ของทั้ง2มุมนะคะเพราะเดี๋ยวเราจะต้องใช้ตรงนี้เมื่อขึ้นมาครบแล้วนะคะแถวที่12ค่ะ
ต่อไปเราต้องการให้ทรงกระเป๋านะคะมีลักษณะงุ้มเข้าเล็กน้อยนะคะเราก็จะทำการถักลดหลักนะคะในแถวที่13ค่ะวิธีการถักลดนะคะในแถวที่13ค่ะเราจะลดจำนวนหลักลง3หลักนะคะเริ่มต้นที่1โซ่เสร็จแล้วนะคะเราจะถักซิงเกิลโครเชต์ลงไปหลักละ1ครั้งนะคะจำนวน2หลักแล้วมาดูนะคะเพื่อนๆดูช้าๆนะคะหลักที่3กับ4เราจะถักยายจ๋าใส่ให้นะคะ2 SC แล้วก็ตามด้วย TOG นะคะคือการรวบห่วงพร้อมกันค่ะแบบนี้นะคะจาก2หลักก็จะเหลือ1หลักนะคะเพื่อนๆสังเกตนะคะแล้วก็เวลาเกี่ยวใหม่นะคะให้ดูถักตามได้เลยค่ะเมื่อเราได้ตรงหลักมุมในชุดแรกแล้วนะคะต่อไปก็ด้านข้างนะคะด้านหน้าและด้านหลังก็ถักต่อได้เลยค่ะหลักละ1ครั้งนะคะถักไปจนถึงอีกมุมหนึ่งค่ะเมื่อมาถึงหลักมุมนะคะตรงนี้เราก็มาถักต่อค่ะด้วยชุดถักเดียวกันนะคะก็คือเราจะลดจำนวนหลักลง3หลักค่ะเราถักหลักที่1และหลักที่2นะคะหลักละ1ครั้งแล้วเราจะมารวบห่วงพร้อมกันในหลักที่3และ4ค่ะแบบนี้นะคะเกี่ยวเส้นเดียวครั้งที่1ยังไม่ต้องเกี่ยวใหม่นะคะแล้วก็กลับไปหลักที่ตรงนี้แล้วดึงมาพร้อมกันค่ะจาก2หลักเรารวบห่วงพร้อมกันก็จะเหลือ1นะคะลักษณะแบบนี้ค่ะแล้วก็ถักต่อค่ะอีก2ชุดนะคะอันนี้ชุดที่2แล้วนะคะเกี่ยวแบบนี้แล้วก็บิดไปหลักถัดไปแบบนี้นะคะแล้วถึงดึงเกี่ยวไหมขึ้นมาแล้วก็ปลดพร้อมกันชุดที่2นะคะอีกชุดหนึ่งค่ะถัก1ครั้งหลักที่2 1ครั้งนะคะร่วมห่วงในหลักที่3และ4ค่ะ เพื่อนๆไม่งงใช่ไหมคะอันนี้เป็นแถวที่เราต้องการลดจำนวนหลักเพื่อให้ลักษณะทรงกระเป๋าเรานะคะงุ้มเข้านะคะงุ้มเข้าเล็กน้อยนะคะไม่เป็นตรงๆไปทั้งใบนะคะเสร็จครบแล้วนะคะทั้ง3ชุดเราก็ถักต่อได้เลยค่ะหลักละ1ครั้งนะคะจำนวนทั้งหมด14หลักค่ะมาถึงหลักมุมที่เหลือนะคะเราเหลือถักอีก2ชุดค่ะเหมือนกันนะคะผังลายที่ต้องใช้ถักนะคะก็คือหลักละ1ครั้ง2หลักแล้วหลักที่3และ4รวบห่วงพร้อมกันนะคะแบบนี้เพื่อนๆนะคะถ้าเป็นมือใหม่นะคะไม่ยากนะคะใบนี้เพราะยายจ๋าสอนช้าที่สุดแล้วนะคะเท่าที่เคยทำคลิปมานะคะน่าจะทำตามได้ค่ะ เป็นกระเป๋าใบเล็กๆนะคะใส่เครื่องสำอางได้ค่ะสัก3-4ชิ้นนะคะสำหรับคุณผู้หญิงนะคะพกใส่กระเป๋าใบใหญ่ไปอีกทีหนึ่งนะคะหรือจะใส่เป็นเหรียญเป็นแบงค์ได้หมดค่ะแล้วก็ถักอันนี้นะคะชุดที่เหลือค่ะถ้าเพื่อนๆจะเปลี่ยนเป็นใช้เชือกล่มก็ได้นะคะหรือจะเป็นไหมพรมได้หมดค่ะเมื่อครบแล้วเราก็เลื่อนห่วงจบแถวนะคะจบแถวที่13แล้วนะคะ ลักษณะเพื่อนๆดูนะคะทรงกระเป๋าค่ะเขาจะงุ้มเข้าเล็กน้อยนะคะเสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาถักแถวต่อไปค่ะ
สำหรับแถวต่อไปนะคะ แถวที่14เมื่อเราเริ่มต้นที่1โซ่นะคะแถวที่14เราถักไปได้เลยค่ะหลักละ1ครั้งนะคะไม่มีการเพิ่มหรือลดแล้วนะคะเราจะถักแบบนี้นะคะแถวที่14 15 16 17 18นะคะเราจะถักไปจนถึงแถวที่18ค่ะด้วยลายซิงเกิลโครเชต์หลักละ1ครั้งนะคะในทุกๆแถวค่ะในทุกๆแถวนะคะแถวหนึ่งจะมีอยู่ที่46หลักค่ะอันนี้นะคะก็ถักวนไปได้เลยนะคะสำหรับมาร์กเกอร์ตรงนี้ไม่ใช้แล้วนะคะเพื่อนๆสามารถปลดออกได้เลยค่ะเราไม่จำเป็นต้องใช้แล้วนะคะก็ปลดออกแล้วก็ถักต่อได้เลยค่ะจนถึงแถวที่18นะคะมาถึงแถว18แล้วนะคะอันนี้หลักสุดท้ายแล้วนะคะเมื่อเสร็จแล้วลักษณะกระเป๋าที่ได้ค่ะเห็นไหมคะเขาก็จะมีเชฟนิดนึงค่ะไม่ได้ตรงๆขึ้นไปนะคะเสร็จแล้วนะคะเรามาถักปิดอีก1แถวนะคะสำหรับตัวขอบกระเป๋านะคะให้ทำการถักนะคะแถวที่19แทงลงไปที่โซ่เส้นหลังเส้นเดียวนะคะให้ใช้ลายสลิปสติชลงไปในทุกๆหลักค่ะแต่แทงลงไปที่โซ่เส้นหลังเส้นเดียวนะคะเพื่อนๆดูนะคะแทงลงไปแล้วก็เกี่ยวไหมมาผ่านตลอดค่ะเราถักแบบนี้นะคะวนไปได้เลยค่ะจนจบแถวค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะจบแถวแล้วก็ตัดปลายไหมได้เลยค่ะขั้นตอนต่อไปนะคะตัดปลายไหมเสร็จแล้วก็ให้เพื่อนๆทำการเย็บเก็บปลายไหมให้เรียบร้อยนะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะที่รับชมมาถึงตรงนี้เดี๋ยวจ๋ามีเรื่องรบกวนนิดนึงค่ะเพื่อนๆฝากเพื่อนๆนะคะรบกวนเบรกนิดนึงแล้วกดไลค์ให้ยายจ๋านะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อให้เปิดค่าการมองเห็นช่องยายจ๋านะคะ เดี๋ยวจ๋าจะได้มีกำลังใจนะคะในการผลิตคลิปดีๆให้เพื่อนๆอีกนะคะอย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะเสร็จแล้วนะคะในส่วนของตัวกระเป๋าค่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันในชิ้นอ่ฝาปิดกระเป๋านะคะ cover part นะคะเราก็มาเริ่มต้นที่ slip knot ค่ะเสร็จแล้วนะคะให้ถักโซ่ความยาวอยู่ที่จำนวน14โซ่ค่ะ เมื่อได้14โซ่แล้วค่ะมาเริ่มต้นแถวที่1กันค่ะลักษณะนะคะแถวที่1ค่ะเราถักลายซิงเกิลโครเชต์นะคะให้ถักไปที่จำนวน12หลักค่ะหลักละ1ครั้งจนถึงหลักมุมนะคะเมื่อถึงหลักมุมนะคะเราจะถักลงไปจำนวน3ครั้งค่ะ สำหรับในส่วนของฝากระเป๋าอันนี้ยายจ๋าใส่แพทเทิร์นให้ลักษณะที่ใส่ให้ครบเลยนะคะใน1แถวว่าต้องถักอะไรบ้างนะคะซึ่งจะต่างกับตัวกระเป๋านะคะที่ยายจ๋าจะค่อยๆทยอยให้ดูลายในแต่ละช่วงที่จะถักนะคะเพราะว่าเนื่องจากมีความซับซ้อนมากกว่านะคะอันนี้ไม่ยากค่ะอันนี้นะคะหลักมุมมี3หลักนะคะแล้วก็ถักต่อค่ะ จำนวนเท่ากันนะคะเราถักลงไปนะคะหลักละ
1ครั้งทั้งหมดก็คือ12หลักค่ะ สำหรับส่วนนี้นะคะเมื่อเสร็จแล้วเราไม่ถักวนนะคะถักโซ่1แถวที่2นะคะเริ่มต้นแล้วก็ให้พลิกกลับนะคะถักย้อนกลับไปค่ะจำนวนเท่ากันนะคะเราถักหลักละ1ครั้งย้อนกลับไปที่12หลักค่ะจนถึงหลักมุมนะคะเมื่อมาถึงหลักมุมนะคะที่จำนวน3หลักตรงนี้ให้ถักขยายนะคะถักเพิ่มลงไปเราจะแทงลงไปถักหลักละ2ครั้งค่ะ เมื่อครบแล้วนะคะเราได้6หลักนะคะก็ถักที่เหลือได้เลยค่ะทั้งหมดก็คือจะเหลืออยู่ที่12หลักนะคะถักหลักละ1ครั้งได้เลยค่ะให้เพื่อนๆสังเกตนะคะตรงนี้นะคะ12หลักเท่ากันนะคะข้างบนข้างล่างแล้วก็เราขยายเฉพาะตรงมุมนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเมื่อขึ้นแถวใหม่นะคะแถวต่อไปก็โซ่1แล้วบิดกลับพลิกกลับชิ้นงานค่ะถัก แพทเทิร์นเหมือนกันเลยนะคะก็คือ12หลักค่ะหลักละ1ครั้งนะคะไปจนถึงหลักมุมค่ะเสร็จแล้วนะคะมาต่อกันที่หลักมุมค่ะทั้งหมดมีอยู่ที่6หลักนะคะเราจะถักด้วยชุดงานหลักที่1ครั้งนะคะแล้วหลักที่2ถึงจะถัก2ครั้งนะคะทั้งหมดเราถักอยู่ที่3ชุดค่ะ1 2 1 2แล้วก็1 2นะคะสำหรับหลักมุม เสร็จแล้วก็ถักต่อนะคะ12หลักแล้วขึ้นแถวใหม่นะคะก็ถักย้อนกลับมา12หลักเหมือนกันนะคะแถวที่4มาถึงหลักมุมเลยนะคะอย่าจากข้ามสเต็ปมานิดนึงนะคะเสร็จแล้วนะคะสำหรับชุดลายมุมตรงนี้นะคะแพทเทิร์นจะใส่ไว้ให้อยู่ที่หลักละ1ครั้ง2หลักนะคะติดกันแล้วหลักที่3ถึงจะถักเพิ่มนะคะก็คือ2ครั้งในหลักเดียวกันนะคะทั้งหมด3ชุดนะคะ เมื่อครบ3ชุดแล้วก็ถักที่เหลือนะคะหลักละ1ครั้งทั้งหมดคือ12หลักนะคะเพื่อนๆดูตามแพทเทิร์นได้เลยนะคะยายจ๋าใส่ไว้ให้มาต่อแถวที่5นะคะเราเริ่มต้นมาแล้ว12หลักนะคะอันนี้ยายจ๋าข้ามมาตรงนี้จะให้ดูเฉพาะในส่วนของหลักมุมนะคะเราจะถักหลักละ1ครั้งไปทั้งหมดคือ3หลักนะคะอันนี้คือแถวที่5แล้วนะคะ3หลักแล้วเราจะไปเพิ่มในหลักที่4นะคะจำนวน2ครั้งนะคะในหลักเดียวกันเราถักไปทั้งหมด3ชุดเหมือนเดิมค่ะหลักมุมนะคะเมื่อครบ3ชุดแล้วเราก็ถักต่อหลักละ1ครั้งไปทั้งหมด12หลักได้เลยค่ะ
มาถึงแถวสุดท้ายแล้วนะคะยายจ๋าถักเริ่มมานะคะแถวที่6เริ่มมาที่12หลักแล้วนะคะก็มาถึงในส่วนของหลักมุมเท่านั้นนะคะหลักมุมนะคะอันนี้จะหลักละ1ครั้งทั้งหมดจำนวน4หลักนะคะหลักละ1ครั้ง4หลักเราจะไปเพิ่มในหลักที่5นะคะหลักที่5เราถึงจะถัก2ครั้งนะคะเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆก็ถักต่อให้ครบเลยนะคะวนไปได้เลยนะคะอีก2ชุดนะคะในหลักมุมแล้วก็ถักต่อ12หลักที่เหลือค่ะเสร็จแล้วนะคะสำหรับแผ่นฝากระเป๋านะคะทั้งหมดอยู่ที่6หลักค่ะเรามาถักเก็บริมนะคะในส่วนนี้อีก1ด้านนะคะเราจะปิดด้วยลายซิงเกิลโครเชต์ค่ะเราถักไปเลยนะคะในทุกๆหลักค่ะ สำหรับเพื่อนๆนะคะที่ต้องการซื้อพวกตัววัสดุนะคะไหมพรมหรือเป็นเชือกฟอกเชือกล่มนะคะยายจ๋าจะมีแนะนำร้านค้าไว้ให้ในทุกๆคลิปนะคะคลิกเข้าไปดูได้เลยนะคะที่รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะหรือว่าถ้าเขาเด้งขึ้นมาที่หน้าคลิปนะคะว่าดูผลิตภัณฑ์เพื่อนๆก็คลิกเข้าไปดูได้เลยนะคะเขาจะไปที่แอปสำหรับการสั่งซื้อนะคะ เมื่อเราถักมาถึงหลักสุดท้ายตรงนี้นะคะก็สลิปสติ t กับหลักแรกด้านนี้ได้เลยนะคะที่เหลือก็ตัดอันนี้ตัดปลายไหมนะคะโดยขอให้เพื่อนๆนะคะทำการเผื่อปลายไหมไว้สักประมาณ2ฟุตก็ได้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะนำไปเย็บติดกับตัวกระเป๋านะคะจะได้ไม่ต้องไปใช้ได้เส้นไหมนะคะเดี๋ยวเราใช้ปลายไหมจากตรงนี้เลยนะคะ ก็เสร็จในพาร์ทที่1นะคะเรามาต่อกันอีกนิดนึงค่ะในส่วนของระบายริมเดี๋ยวจะเลือกใช้เป็นไหมสีขาวนะคะเพื่อนๆเลือกสีตามชอบได้เลยนะคะจับคู่สีเรามาเริ่มกันหลักที่1ตรงนี้นะคะให้เกี่ยวไหมนะคะแทงลงไปที่โซ่เส้นหลังนะคะแล้วเกี่ยวไหมขึ้นมาถัก2โซ่ค่ะ เราต่อกันนะคะสำหรับหลักที่1นะคะลาย Triple Crochet นะคะคือการพันหัวเข็ม2ครั้งแล้วแทงลงไปนะคะปลดไหมทีละ2ห่วงค่ะอันนี้เรียกลาย Triple Crochet นะคะหรือ TR นะคะตัวย่อถักลงไปอีก1ครั้งค่ะในหลักเดียวกันนะคะแล้วก็เป็นการแทงลงไปที่โซ่เส้นหลังเส้นเดียวนะคะเพื่อนๆถักต่อค่ะในหลักถัดไปนะคะต่อไปนะคะนับตั้งแต่หลักนี้นะคะเราจะถักลงไปหลักละ3ครั้งนะคะให้เพื่อนๆถักต่อได้เลยนะคะไปจนถึงหลักสุดท้ายนะคะ เมื่อถักมาถึงหลักสุดท้ายนะคะ เราจะจบให้เหมือนกับตอนเริ่มต้นหลักแรกค่ะ เราจะถัก Triple Crochet ลงไปแค่2ครั้งนะคะ เราถัก2ครั้งเสร็จแล้วเราก็ถักปิดงานด้วยการถัก2โซ่ค่ะ เสร็จแล้วก็สลิปสติ t ลงไปนะคะในหลักสุดท้ายตรงนี้นะคะ เกี่ยวไหมผ่านตลอดค่ะ ก็จบแล้วนะคะในส่วนของลายริมนะคะลายระบายนะคะตัดปลายไหมได้เลยค่ะเสร็จแล้วเพื่อนๆก็เก็บปลายไหมเข้าไปด้านหลังให้เรียบร้อยค่ะ
ต่อไปในการนำมาประกบนะคะให้เพื่อนๆดูที่ลายด้านข้างนะคะถ้าให้มาประกบด้านหลังนะคะด้านข้างที่เห็นเป็นรอยต่อระหว่างแถวนะคะให้ใช้เป็นด้านหลังนะคะแล้วเราก็กะประมาณดูนะคะตรงนี้เพื่อนๆวางงานนะคะวางแผ่นฝากระเป๋าลงมาเสร็จแล้วนะคะให้สองข้างอันนี้นะคะปิดตรงช่องว่างด้านข้างนะคะแล้วใช้เข็มหมุดค่ะให้ใช้เข็มหมุดเนาไว้ก่อนค่ะหาตำแหน่งก่อนนะคะเสร็จแล้วเพื่อนๆก็ลองพลิกกลับดูด้านหน้านะคะความสูงว่าเวลาที่เราปิดฝากระเป๋าลงไปแล้วนะคะตรงนี้นะคะพลิกกลับแล้วลองปิดดูนะคะว่าได้ระดับที่เราต้องการพอใจหรือยังนะคะถ้าได้แล้วนะคะที่เหลือเราก็เป็นขั้นตอนในการเย็บติดนะคะตัวฝากระเป๋ากับตัวกระเป๋าค่ะเราก็ใช้ได้ที่เราเหลือเผื่อไว้นะคะตรงนี้เพื่อนๆดูจากคลิปได้เลยนะคะในลักษณะของการแทงนะคะก็คือเราจะแทงที่1:1นะคะตัวหลักของตัวกระเป๋ากับหลักของฝากระเป๋านะคะ1:1นะคะในการเย็บติดค่ะเพื่อนๆดูตามคลิปได้เลยค่ะ เมื่อเราเย็บมาถึงหลักสุดท้ายตรงนี้นะคะ หลักเริ่มต้นกับหลักสุดท้ายนะคะให้เพื่อนๆย้ำสัก2 รอบนะคะเมื่อเรียบร้อยแล้วนะคะตรงนี้เราต้องการให้ตรึงไว้นิดนึงนะคะตรงส่วนบนเพื่อไม่ให้ตัวฝากระเป๋าเขาหงายออกมาแบบนี้นะคะให้เพื่อนๆหาตำแหน่งนะคะยึดให้เขาติดกันนะคะตรงมุมนี้นะคะหลักนี้ เพื่อนๆรับชมมาถึงตรงนี้แล้วนะคะยายจ๋าฝากอีก1 รอบค่ะอย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ส่งกำลังใจมาให้ด้วยนะคะแล้วก็ถ้ามีเพื่อนใหม่นะคะเข้ามารับชมนะคะถ้าชื่นชอบในผลงานนะคะก็อย่าลืมกดติดตามนะคะพร้อมกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะเพื่อที่เวลายายจ๋าลงคลิปใหม่ๆจะได้มีการเตือนไปที่มือถือของเพื่อนๆนะคะ เราเย็บตึงติดไว้1จุดก็พอนะคะตรงนี้เพื่อให้ฝากระเป๋าเขาติดกับตัวกระเป๋านะคะแล้วก็ซ่อนปลายไหมให้เรียบร้อยค่ะเมื่อมาถึงขั้นตอนนี้นะคะอันนี้ยายจ๋ามีสอนไว้หลายคลิปแล้วเหมือนกันนะคะในการติดกระดุมสามารถใส่ได้ทั้งกระดุมที่เป็นขาเสียบแบบนี้นะคะหรือจะเป็นกระดุมที่เป็นสอยนะคะที่เป็นสอยแล้วแต่เพื่อนๆมีนะคะก็ใช้อันที่เรามีอยู่นะคะอันนี้ยายจ๋าเป็นขาเสียบนะคะลักษณะเราก็เสียบลงไปที่ตำแหน่งให้ได้ตรงกลางนะคะแล้วเราก็มีอีกชิ้นหนึ่งที่เขาเป็นตัวล็อกนะคะเพื่อกันไม่ให้ตัวกระดุมเขาหลุดนะคะเขาจะให้ตัวล็อกมาด้วยนะคะอีกหนึ่งชิ้นเมื่อเราได้ที่ต้องการแล้วตำแหน่งเราก็ใส่ตัวล็อกไปนะคะแล้วก็
งอขาเขาให้เรียบร้อย ส่วนอีกส่วนหนึ่งนะคะ เราก็ติดให้เขาก่อนแล้วเราลองพับลงมานะคะ หาตำแหน่ง เมื่อเราได้ตำแหน่งแล้วนะคะ เราก็ง้างออก แล้วเราก็กดในส่วนของอีกชิ้นหนึ่งข้างล่างตรงนี้นะคะ แล้วก็ใส่ตัวล็อกเขานะคะ ล็อกขาเขาเพื่อไม่ให้กระดุมเขาเลื่อนหลุดนะคะ เสร็จแล้วก็ใช้ตัวครีมหรืออะไรนะคะ บีบขาเขาพับลงไปแค่นั้นเองค่ะในการติดกระดุมนะคะ ถ้าเป็นกระดุมสอยเพื่อนๆก็ใช้ตัวด้ายของตัวไหมเขาเองสอยนะคะ สอยติดแล้วแต่ ส่วนตรงนี้เดี๋ยวเราจะถักดอกไม้ปิดนะคะเดี๋ยวจะเพิ่มเติมให้นะคะ อันนี้แถมให้นะคะในส่วนของสายสำหรับคล้องมือนะคะ เราถักโซ่ไปค่ะความยาวตามที่เราต้องการได้เลยนะคะ แล้วให้ถักย้อนกลับมาค่ะ ด้วยลายสลิปสติชนะคะ ลงมาย้อนกลับมาในทุกๆหลักค่ะ ความยาวของสายโซ่อันนี้นะคะ เพื่อนๆตามต้องการนะคะ ถ้าต้องการถึงคล้องแขนก็อาจจะต้องถักให้ยาวกว่ายายจ๋านะคะคล้องไปที่ข้อมือนะคะ ลองทาบดู เสร็จแล้วเมื่อเราได้เย็บสลิปสติชย้อนกลับมาได้แล้วนะคะ เราก็นำตัวสายโซ่อันนี้นะคะ มาใส่กับตัวคอหมาจิ๋วชิ้นนี้ค่ะ เพราะเพื่อก่อนที่อันนี้นะคะ เราก็สอดมาแล้วเราก็เย็บติดนะคะ เราก็ใช้เข็มมาช่วยเย็บ2ด้านนะคะ2ปลายเขาให้ติดกันค่ะถ้าเพื่อนๆไม่ชอบสายแบบนี้นะคะเดี๋ยวจ๋าเห็นเขามีตัวสายที่ร้อยจากลูกปัดสำเร็จรูปนะคะ ก็ใช้ได้นะคะเอามาคล้องแทนนะคะ ก็น่าจะเพิ่มความเก๋ให้กับตัวกระเป๋าของเราขึ้นอีกเยอะเลยค่ะ อันนี้แล้วแต่ความชอบนะคะ หรือเพื่อนๆคนไหนนะคะสามารถมีช่องทางจำหน่ายนะคะ รูปแบบนี้ก็น่าจะเป็นที่นิยมอยู่นะคะ เสร็จแล้วนะคะเราจะมาสอนวิธีในการปิดรอยต่อตรงนี้นะคะเดี๋ยวจ๋าจะเล่นด้วยการใช้เชือกสีขาวนะคะมาทำวิธีการค่ะ ง่ายๆค่ะ เราทำตรงปลายด้านหนึ่งนะคะ ให้เขาเป็นแบบนี้นะคะ เป็นห่วงแล้วทาบไป เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เพื่อนๆทำการพันนะคะทำการพันเชือกค่ะ วนจากข้างล่างลงมาขึ้นมาหาตรงห่วงนะคะ แล้วก็ให้เป็นทับในส่วนของรอยต่อ ของปลายสายด้วยนะคะ ตรงนี้พันมานะคะ พันขึ้นมาให้ได้ความสูง ประมาณพันขึ้นมาน่ะค่ะให้ทับตรงส่วนรอยต่อให้เรียบร้อยนะคะ ดูสวยงามค่ะ เมื่อเราได้แล้วนะคะตรงนี้นะคะ เราก็ทำการนำปลายเชือกตรงนี้นะคะ อีกฝั่งหนึ่งค่ะ เกี่ยวผ่านตัวห่วงตรงนี้นะคะเพื่อนๆค่อยๆดูนะคะตรงนี้ เมื่อเสร็จแล้วเราก็ดึงนะคะทำการดึงปลายตรงนี้ เพื่อให้ตัวปลายไหมตรงนี้เข้าไปซ่อนอยู่ในส่วนที่เราพันค่ะ แค่นี้เองค่ะง่ายๆนะคะ เพิ่มความเก๋นะคะ เสร็จแล้วก็ตัดได้เลยค่ะ ตัดไหมได้ทั้ง2ปลายเลยนะคะ ตรงนี้เขาก็จะไปซ่อนอยู่ข้างในแล้วนะคะ เพื่อนก็ตัดให้เรียบร้อยค่ะ
เสร็จแล้วเราก็เขี่ยปลายไหมเข้าไปข้างในนิดนึงนะคะ ตรงนี้ถ้าเขายังเห็นเป็นเชือกเราก็จะได้ตัวคล้องแล้วนะคะ เก็บปลายไหมเก็บเศษปลายเขาให้เรียบร้อยค่ะ ได้แล้วนะคะ1เส้นแล้วก็ใส่กับคอหมาจิ๋วค่ะเพื่อนๆแล้วก็เอาตัวไปเกี่ยวกับกระเป๋าด้านข้างค่ะแค่นี้เองค่ะเพิ่มความเก๋นะคะ ถ้าเราไม่อยากใช้ตัวคล้องอันนี้ก็แค่ปลดออกเองนะคะ เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวจะแถมให้ในส่วนของดอกไม้ตรงนี้นะคะที่จะนำมาปิดให้ทำเป็นเมจิกลิงค่ะแล้วขึ้นต้นที่2โซ่นะคะทำลายดับเบิลโครเชต์1ครั้งแค่นี้เองค่ะแล้วก็ปิดด้วย2โซ่ค่ะกลีบดอกไม้นะคะสลิปสติชในเมจิกลิงตรงนี้ค่ะ1กลีบนะคะเราจะทำทั้งหมด5กลีบนะคะแล้วก็ปักเกสรตรงกลางนิดนึงนะคะเพิ่มความเก๋แค่นี้เองค่ะเพื่อนๆไม่ยากนะคะเพื่อนๆทำได้นะคะเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะลักษณะดอกไม้ที่ได้แบบนี้ค่ะขั้นตอนต่อไปเพื่อนๆก็แค่นำกาวนะคะมาตรงนี้ค่ะยายจ๋าใช้เป็นทากาวนะคะทากาวติดแค่นี้เองค่ะเราก็จะสามารถบังไอตัวกระดุมแม่เหล็กได้แล้วนะคะติดกาวให้เรียบร้อยค่ะหวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบกันนะคะสำหรับชิ้นงานเล็กๆนะคะยายจ๋าทำคลิปให้อย่างละเอียดมากเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ดูแล้วน่าจะถักตามได้สบายมากค่ะค่อยๆดูไปนะคะสำหรับมือใหม่ค่ะยายจ๋าฝากไว้อีก1คลิปนะคะหวังว่าคงจะถูกใจกันนะคะอย่าลืมฝากด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์ส่งกำลังใจมาให้ด้วยนะคะแล้วไว้ยายจ๋าจะทำคลิปดีๆให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะอย่าลืมติดตามคลิปต่อไปกันด้วยนะคะ